ไม่เสร็จมันแรงมากๆเลยนะอือฮึสมมติคุณอินกับการเมืองคุณจะมองเห็นการเมืองก้อนใหญ่มากที่เกิดขึ้นในเรื่องมันเป็นการเมืองที่ใกล้ตัวยิ่งคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็จะยิ่งคิดวิเคราะห์หรือแตกออกมาได้เยอะไอ้เฮียนี่โง่กว่าเดินไม่ดูทางไอ้สัตว์สะดุดมันล้มลงโทษคนที่ทำมันหกทำให้มันหกล้มเนี่ยโดยการเอาไปให้ม้ากระชากชิ้นส่วนเฮียโหดสัตว์คือเปิดมาก็รู้เลยว่าเฮียนี่อำนาจแม่งล้นฟ้าแม่งจับหัวจับแขนขากระชากแบบโอ้โหดมากซีนนี้โหดมากไม่ไหวมันจงใจสังหารเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้คนอย่าหือมันนึกออกไหมคำถามที่เรื่องนี้ถามน่าสนใจมากๆในฉากนี้คุณจะนิ่งเฉยต่อความผิดที่เกิดขึ้นต่อหน้าไหมหรือคุณเลือกที่จะช่างแม่งแล้วอยู่เป็นเพื่อให้ตัวเองรอดแต่ถ้าเรานิ่งเฉยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อหน้านั่นเรียกว่าคนดีจริงๆปะการ์ตูนแค่ตอนเดียวเอาคุณอยู่เลยนะทุกอย่างยัดมาครบแล้วไม่มีอะไรยากเกินไปคุณไม่ต้องมีความรู้สามก๊กคุณก็เอนจอยเข้าถึงเนื้อหาของมันได้ซีซั่นนี้มันมีทั้ง IP ภาคต่อที่สนุกที่เรารักอยู่แล้วอย่างสลามอย่างรีซิโร่อะไรอย่างงี้แล้วก็มี IP ใหม่ที่น่าสนใจอย่างเงี้ยอย่างยมนหรืออย่างเรื่องที่เราจะพูดต่อไปนะครับนั่นก็คือสามก๊กญี่ปุ่น ใครก็ได้แต่งชื่อไทยใหม่ทีดิอะไรก็ได้สามแคว้นกู้โลกที่อะไรก็ได้มึงไปแต่งให้มันนอกจากสามก๊กญี่ปุ่นช่วยหน่อยนะตั้งใจตอบเวลามีคนถามชื่อเรื่องก็ตั้งใจตอบเนี่ยนิปปอนซังโกคุเนี่ยตรงชื่อญี่ปุ่นก็ตรงตัวเลยสามก๊กญี่ปุ่นมึงอยากได้ชื่อแบบฟิลเหมือนย่ามนใช่ไหมแบบว่าเล่นคำสักหน่อยแบบย่ามนที่แปลว่าคู่อย่างงี้ใช่ไหมอย่างโยโมโรอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สามก๊กญี่ปุ่น สามก๊กญี่ปุ่นมันแย่ตรงไหนวะ มันก็แบบเฮ้ยมึงดูการ์ตูนเรื่องนั้นยังวะที่มันการเมืองเยอะๆที่มันเฉือนเหลี่ยมเฉือนคมกันอะอะไรวะสามก๊กญี่ปุ่นสามก๊กโอ้ญี่โหปุ่นมึงอะไรเนี่ยตั้งใจตอบดีตอบดีๆดิโอ้ยตายแล้วเหมือนดูการ์ตูนต่อสู้เรื่องนี้สนุกมากอะแบบเฮ้ยมึงแม่งมีใช้วิชาแบบไสยเวทด้วยอะอย่างนั้นเลยแบบโหมึงแต่ว่าเป็นภาษาจีนอ๋อ JK จีน เดี๋ยวนี่ส่วนตัวมึงไม่แน่ดูเรื่องนี้แล้วมันมีความรู้สามก๊กก็จะอินมากหมายถึงจะเก็ตฟิลของมันทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีความรู้สามก๊กดูเพียวๆอ่ะแมสเสจหรือเนื้อหามันก็ยังดีอ่ะแมสเสจมันแรงมากๆเลยนะสมมติคุณอินกับการเมืองคุณจะมองเห็นการเมืองก้อนใหญ่มากที่เกิดขึ้นในเรื่องคุณจะเห็นซอยเล็กๆที่มันพาเลี้ยวเข้าไปหาการเมืองที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ในประเทศญี่ปุ่นและสะท้อนมาถึงสังคมประเทศไทยด้วยแบบในประเทศไทยที่หลายเรื่องในเรื่องเนี้ยมันเป็นการเมืองที่ใกล้ตัวยิ่งคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็จะยิ่งคิดวิเคราะห์หรือแตกออกมาได้เยอะแต่ถ้าอายุน้อยคุณก็อาจจะเอนจอยกับดราม่าแล้วก็แมสเสจที่ตรงไปตรงมาแต่ถ้าคุณอายุเยอะผ่านมุมมองในชีวิตมาเยอะแมสเสจนั้นมันจะยิ่งกระจายเป็นไมล์แมปปิ้งเยอะมากนะครับก็นิปปอนซังโกคุนะครับหรือว่าสามก๊กญี่ปุ่นเฮ้ยเอาจริงผมเซอร์ไพรส์มากมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยุคปัจจุบันเว้ยจริงๆแล้วยุคปัจจุบันไม่ได้ยุคอนาคตเป็นยุคอนาคตของโลกนี้เลยนะครับแล้วคือตอนแรกที่ผมเห็นสปอยผมก็นึกว่ามันเป็นยุคอดีตนะเอาจริงแบบเห็นใส่เสื้อผ้าสมัยก่อนมีการเก็บรีดไถพวกเสบียงพวกอะไรเงี้ยก็เลยนึกว่าแบบมันเป็นเรื่องราวในอดีตยุคแบบยุคกลางหรืออะไรเงี้ยที่มันมีดาบซามูไรอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่พอเปิดเรื่องมาผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นยุคอนาคตเว้ยเริ่มต้นจากยุคล่มสลายของยุคเรวะหรือก็คือยุคศักราชปัจจุบันของญี่ปุ่นเริ่มจากล่มสลายยุคเรวะเสร็จแล้วญี่ปุ่นก็ค่อยๆเหมือนถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆจนแบบผ่านมาแบบนานมากๆจนคนมันจำยุคเรวะไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมันเป็นยุคอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วความรู้ในยุคของพวกเรากลายเป็นเหมือนอดีตในยุคนั้นที่แบบห่างไกลมากๆขนาดที่ว่าชุดแต่งงานคนไม่ยังไม่รู้จักแล้วต้องเป็นแบบเด็กเฉพาะทางหรือว่าเด็กเนิร์ดมากๆถึงจะรู้ว่านี่เรียกว่าชุดแต่งงาน wedding dress อะไรแบบเนี้ยซึ่งโอ้โหมันทำให้แบบเว้ยเรื่องมันเข้าใจเล่ามันกลายเป็นดิสโทเปียไปเลยเป็นการแบบแบ่งดินแดนนะครับญี่ปุ่นถูกแบ่งดินแดนเป็น3ส่วนแล้วก็แบ่งเป็นการปกครองเป็นแบบไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเริ่มมาด้วยการที่พระเอกเป็นคนฉลาดคิดด้วยตรรกะนะทุกอย่างต้องผ่านการคิดด้วยตรรกะทั้งหมดเขาจะไม่ใช้อารมณ์ในการเข้ามาคิดเลยส่วนนางเอกเนี่ยเป็นด้านตรงข้ามพระเอกเลยก็คือกูเอาอารมณ์เป็นใหญ่อย่างอื่นช่างแม่งชุดแต่งงานเนี่ย
มันไม่เข้ากับอะไรเลยกับแบบบริบทยุคปัจจุบันแต่นางเอกบอกก็มันสวยกูจะใส่ทำไมก็แค่นั้นแล้วแม้ว่ามันจะอยู่ในอนาคตเนี่ยแต่มันก็ทำให้เรานึกถึงอดีตเหมือนกันนะเพราะอายุแค่15ก็คือต้องแต่งงานกันแล้วเหมือนยุคสมัยก่อนเลยใช่ไหมที่แบบคนมันต้องรีบแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยนึกออกปะอันนี้ก็แค่อายุ15คือต้องได้แต่งงานกันแล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องเสบียงเรื่องอะไรเงี้ยให้มันเพียงพอต่อสงครามซึ่งฝั่งพระเอกอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนอันนี้ใครรู้บ้างคือกูไม่แน่ใจว่าพระเอกมันอยู่ฝั่งไหนนะเพราะว่าน่าอยู่ส่วนกลางเว้ยเพราะว่าแต่ว่าพระเอกมันกำลังจะไปโอซาก้านะฮะคิดว่าโอซาก้าจะอยู่แคว้นล่างซ้ายล่างเนี่ยไม่รู้เหมือนกันหรือขวาล่างอันนี้ดูแค่ตอนหนึ่งนะยังไม่ทราบแต่ว่าพระเอกมันกำลังจะเดินทางไปแล้วไงไปโอซาก้าคุณเคนบอกน่าจะคล้ายๆ Fallout เป็นโลกอนาคตอันไกลโพ้นแต่ทีมตัวละครหลุดมาจากยุค50โอเคคือแบบดิสโทเปียนะเป็นดิสโทเปียเลยแต่เป็นแบบเชี่ยแบบย้อนกลับไปแบบยุคซามูไรใหม่เลยอะไรงั้นอะเจ๋งดีแบบเซตติ้งมันฉลาดเล่าอะมันเท่อะมีแมสเสจหนึ่งที่ผมชอบมากมันมีความย้อนแย้งแต่มันก็แสดงถึงสังคมที่เป็นมนุษย์ที่พร้อมเปิดรับแต่ในขณะเดียวกันเราก็สับสนในชีวิตแต่การสับสนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันจะมีตอนที่แต่งงานแล้วพระเอกอะมิซุมิมันไปนั่งกงเหล้ากับเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่หรือคนที่รู้จักกันแล้วก็มีชุดที่เป็นแมสเสจของเรื่องแขวนเอาไว้คือชุดแต่งงานแล้วมันก็เลยว่าอะไรนะทำไมถึงเลือกชุดแต่งงานอะไรนี้มันก็บ่นไปตามเหมือนที่มันบ่นกับนางเอกในตอนแรกอะแล้วมันก็เลยยกนั้นขึ้นมาให้ดูเนี่ยดูคนญี่ปุ่นดิย้อนแย้งว่าแต่งงานแบบศาสนาคริสต์เช้าวันปีใหม่เข้าวัดผมชอบแมสเสจดีมากๆนะมันเป็นจุดสตาร์ทของการย้อนแย้งในเรื่องไม่ได้หมายถึงว่าคอนฟลิกต์ในเรื่องนะแต่เป็นการบ่งบอกว่าแบบเรื่องในตอนเนี้ยจะเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของความคิดเห็นในหลายๆมุมที่มันไม่ตรงกันผมอาจจะคิดไปไกลก็ได้แต่ผมคิดว่ามันเริ่มจากตรงนี้ในส่วนตอนแรกนั่นก็เป็นคอนฟลิกต์แรกที่เกิดขึ้นในเรื่องที่นางเอกกับแฟนมันอ่ะกับพระเอกทะเลาะกันแล้วที่ผมชอบมากในตอนแรกคือพระเอกมันบ่นแล้วเรื่องมันกอเว้ยกูใช้คำเก่ามากมันกอมันพุ่มกับเขารู้ว่าแมสเสจเนี้ยมึงไม่ต้องฟังมันก็ได้มันก็เป็นแค่การบ่นของคนนึงที่รักกันที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่มันก็ฟรีทิ้งแล้วนางเอกก็ขยำไอ้วอลเปเปอร์ด้านหลังทิ้งเนี่ยเป็นคอนฟลิกต์แรกที่เกิดขึ้นว่าอันตอนเนี้ยจะเล่าถึงปมปัญหาของความคิดเห็นหรือความขัดแย้งที่ไม่ตรงกันถ้าแบบลองไปไล่ย้อนดูเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันหลายเรื่องหลายอย่างมากส่วนในตอน2อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนไลท์กับแอลที่หักเหลี่ยมเฉือนคมกันแมสเสจพวกเนี้ยถูกใส่ไว้ในตามทางถ้าเราดูซึ่งผมชอบมากนี่ไงถูกแบ่งเป็น3ตอนพระเอกน่าจะอยู่ยามาโตะนะศูนย์กลางโอซาก้าเนาะน่าจะใช่แล้วก็มีบูโอมีเซอินี่นะครับแบ่งเป็น3ตอนนี่3ตอน3แคว้นมีอีกอันนึงด้วยตอนแรกที่มันแต่งงานกันลองไปเทียบดูกับตอน2ที่มันไปโอซาก้าก็ได้ที่มันจะไปสอบกันอะธีมงานแต่งงานแม่งใช้โทนสีขาวดำในการเล่าเรื่องไม่ได้มีมูดความสุขหรือความสดใสเลยจนไปถึงแต่งงานออกมาจากพิธีแต่งงานจนไปกินเหล้ามูดก็ยังเล่าแบบมีแค่สีแดงที่มาจากสีแดงของเปลวไฟส่วนที่เหลือก็ฉาบด้วยสีเทากับสีดำหมดต่อให้เราไม่รู้เราก็พอน่าจะเดาโทนเรื่องออกใช่ไหมว่าเรื่องน่าจะเข้มข้นมากๆในการเล่าความรักหรือความสัมพันธ์ของตัวละคร2คนนี้มันเปิดไทม์ให้ดูไม่ได้นะถ้ามันเปิดให้ดูได้แบบผมสามารถแบบชี้ช็อตไหนว่าผมตีความออกมาได้แบบไหนได้ทีละช็อตเลยแต่มันเปิดให้ดูไม่ได้นะก็เท่เลยถือพัดโจโฉเนี่ยหรือใครวะคุณลองไปดูเบ้งว่าใช่ป่ะเนี่ยตอนเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าธีมของมันอ่ะฉาบด้วยขาวดำหมดแม้แต่ตอนที่มีความสุขอยู่ด้วยกัน2คนก็ยังฉาบด้วยขาวดำเรื่องนี้ผมชอบตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่ตอนเปิดเลยกล่าวข้างต้นเลยที่แบบว่าญี่ปุ่นกำลังอยู่ในยุคที่มีแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการอัตราเกิดน้อยซึ่งแม่งตรงกับณเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้จริงๆการอัตราเกิดของเด็กน้อยลงมีผู้สูงอายุเยอะมากขึ้นแล้วก็พอมีสงครามก็เริ่มแบบก้าวถอยหลังแล้วพอแบบคอนฟลิกต์ตรงที่พอมันมีสงครามใช่ไหมคนในยุคนั้นอ่ะแม่งก็ต่างคิดว่าเฮ้ยมันดีจังเลยเนาะเรามันเหี้ยจังเลยเนาะเรามาอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ไปทำเป็นนักรบซามูไรเราไม่มีประโยชน์เลยแต่พระเอกคิดมากกว่านั้นอ่ะคิดไปอีกสเต็ปนึงคือ
ความเก่งของเราคืออะไรความมีประโยชน์ของเราคืออะไรอย่างเงี้ยความมีประโยชน์ของเราก็คือการทำเสบียงยังไงล่ะอย่างเงี้ยผมแม่งโคตรชอบเลยแล้วคอนฟลิกต์อีกอันนึงก็คือการการอัตราเกิดของเด็กมันน้อยใช่ไหมมันเลยส่งผลให้พระเอกกับนางเอกอ่ะต้องแต่งงานกันไวขึ้นเพื่อจะมีลูกและมีหลานมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็เลยชอบอะไรที่มันแบบใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากๆอ่ะชอบความที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนในยุคปัจจุบันที่มันเล่าอ่ะแบบว่าการเกิดเด็กมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบที่พระเอกแม่งใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ซึ่งมันจะตรงข้ามกับตัวของน้องนางเอกจริงๆนะน้องนางเอกแม่งจะเอาอารมณ์เข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยใช้เหตุผลพูดแต่พระเอกแม่งจะคิดก่อนทำใจเย็นที่เหี้ยเลยอะไรมาเนี้ยซึ่งตอนแรกอ่ะแม่งเอากูอยู่เลยนะหมายถึงแบบว่า20 กว่านาทีเนี่ยแม่งเก็บทุกรายละเอียดแบบว่าสามารถทำให้กูอยากไปดูตอน2มากๆเลยแล้วก็จะมีโมเมนต์ที่แบบชอบที่ผู้กำกับแม่งเล่าเว้ยตรงที่โอเคเมียกูตายละเดี๋ยวกูล้มอย่างนี้เดี๋ยวกูลุกขึ้นมาเอาดาบจากคนนั้นมาฟันแล้วก็ไปฟันไอ้เหี้ยอ้วนเพราะว่าเมียกูเคยบอกว่าไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยมันต้องสมควรตายแต่เดี๋ยวก่อนนะย้อนกลับปุ๊บมันรีเวิร์สอะแม่งเจ๋งสัสเลยงานภาพคือแบบแม่งกูต้องว้าวทุกครั้งอะตอนที่กูดูอะแม่งรีเวิร์สปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบมีเมสเสจที่นางเอกเคยพูดพระเอกว่าเธออะขาดแค่ความกล้าหาญเธอมีความรู้ถ้าเธอทำไอ้สิ่งเนี้ยเธอสามารถเปลี่ยนญี่ปุ่นได้นะแต่สิ่งที่พระเอกมันคิดอ่ะมันไม่ได้พูดออกมาเว้ยแต่มันเป็นคำที่คนดูต้องพูดเอาเองเว้ยมันจะมีแบบเมสเสจที่นางเอกมันพูดใช่ไหมว่าพระเอกมันไม่กล้าหาญอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงมีความรู้ที่จะเปลี่ยนโลกได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันจะทำแบบแต่มันก็เงียบซึ่งไอ้แบบต่อจากนี้ก็เป็นคำตอบที่คนดูระหว่างดูไม่จะมีคำตอบขึ้นมาผุดออกมาจากหัวเองอย่างเงี้ยกูเลยชอบสไตล์การเล่าเรื่องของผู้กำกับมากอันนี้คือหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากแปลดิ ๆฮะ ที่คิวแปลดิ คือกูไม่รู้ว่ากูจะอธิบายยังไงให้พวกมึงเข้าใจอ่ะคือ กูเข้าใจคือ เข้าใจ สิ่งคือกูพยายามจะบอกว่าเหมือนผู้กำกับอ่ะเขาเล่าแบบให้พระเอกมันพูดคำตอบแต่มันไม่ได้ทันพูดคำตอบอ่ะแล้วคำตอบนั่นก็เป็นสิ่งที่คนดูจะได้ตอบเอาเองในระหว่างดูอ่ะซึ่งคำตอบนางเอกเคยพูดตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วอย่างเงี้ยนางเอกบอกว่าสิ่งที่ล้างเธอไว้ไม่ให้แปลงหน้าเนี่ยสรุปแล้วมันคือฉันเองสินะพูดงี้ก็คือพระเอกอ่ะนางเอกอ่ะมันมองเห็นศักยภาพในตัวพระเอกว่าแบบพระเอกอ่ะมันสามารถไปไกลมากถึงขนาดแบบมึงเปลี่ยนญี่ปุ่นได้เลยนะเว้ยแต่ที่พระเอกมันพอใจแค่การทำเกษตรอ่ะเป็นเพราะว่ามันอยากอยู่กับนางเอกแค่นั้นซึ่งนางเอกก็เลยเสียดายศักยภาพพระเอกตรงนี้ที่ว่าแบบมึงอุตส่าห์ทำแผนที่เนี่ยไอการที่มึงชอบทำแผนที่เป็นเนิร์ดอย่างเงี้ยโอ้โหมันเอาไปใช้ในการลบได้เลยนะมึงแบบแล้วความเก่งของมึงเนี่ยโอ้โหมันเอาไปพัฒนาประเทศได้อย่างนี้อย่างนี้ทำไมถึงแบบต้องมาอยู่กับการเกษตรอย่างนี้วะอะไรเงี้ยแต่เบก็บอกว่าก็เพราะเธอไงเพราะฉันอยากทำให้เราแบบมั่นคงที่สุดอยู่ด้วยกันก็พอแล้วอะไรเงี้ยรู้ป่ะแต่พอไม่มีนางเอกแล้วมันมีนางเอกมันฉุดรั้งแล้วอะพระเอกมันก็เลยดูแบบออร่าจับไงที่แบบว่ากูจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยออร่าฟาร์มิง ครับมันพูดตอนคุณเป็นกอพาไปที่มันจับหน้ากันอ่ะมันแบบบอกว่านายเหมือนที่คุณเป็นพูดเลยนายมีความรู้มากๆเลยทำแผนที่นายเก่งพอจนรวบรวมเนี่ยประเทศญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวได้เลยนะเพื่อนเราจริงเหรอวะตัวเรามีศักยภาพมากพอขนาดนั้นเหรอที่ผ่านมามันอาจจะแบบไม่ได้คิดใฝ่ฝันว่าอยากรวบรวมอ่ะแต่นางเอกเป็นคนที่อยู่ข้างๆมองเห็นผมจะใช้คำนี้ได้ไหมสมมติเปรียบเทียบผมว่าคุณคงเคยมีแหละเวลาเห็นใครก็ตามเขาตั้งใจทำอะไรแล้วตัวเขาจะมีเสน่ห์ออกมานั่นคงเป็นเหมือนที่ตัวนางเอกเห็นว่าเวลาพระเอกตั้งใจทำอะไรสักอย่างเขามีเสน่ห์ออกมาแต่ตัวเขาไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีเสน่ห์ในแบบนั้นซึ่งนางเอกเห็นแล้วนางเอกก็บอกเมสเสจทุกอย่างออกไปว่านายมีศักยภาพพอจะรวบรวมได้ลุงก็เลยกล้องมันจะซูมไปให้เห็นในดวงตานะตัวฉันนี่สินะสามารถทำได้แต่นั้นก็ยังคงเก็บไว้อยู่ในใจเพราะว่าเหมือนที่คุณเบนบอกมีความสุขดีเท่านี้ชีวิตก็ดีแล้วได้อยู่กับคนที่รักแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปที่ฟาร์มผักซึ่งนี่ก็ชอบเหมือนกันผมชอบเหมือนคุณโดชิเลยมันถามแม่เสที่นายรู้ป่ะอะไรที่สำคัญที่ทำให้ซามูไรเก่งใช่ไหมหรือทำให้การสู้รบนั้นเก่งคุณโดชิทายถูกไหมผมทายถูกเพราะว่าเรารู้ว่าพระเอกมันทำอะไรอยู่อ่ะแล้วมันเห็นฉากข้างหลังเป็นสีเขียวอ่ะมันเหมือนเป็นคำใบ้ไปแล้วอ่ะหมายถึงไอ้แปลงผักอ่ะมันเด่นมากๆอ่ะถ้าตอนผมดูผมก็เดาออกแหละส่วนตัวผมเดาออกว่ามันอาจจะต้องเป็นเสบียงอะไรประมาณนี้
แล้วคุณเบนนะทายออกไหมว่ามันจะตอบอันนี้ก็ประมาณเดียวกันเพราะว่าบริบทมันคือการให้กำลังใจคนที่ไม่ได้ออกไปรบไงว่าแบบตัวเองไร้ค่าก็เดาออกว่าแบบพวกมึงไม่ได้ไร้ค่าแล้วเว้ยพวกมึงก็คือหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้ประเทศมันเดินหน้าแล้วเว้ยอะไรเงี้ยรู้ไหมทำไมทั้งสองคนถึงตอบนี้แล้วรวมทั้งคนอื่นๆถึงตอบถูกเพราะว่าคุณเบนคุโรชิและคนอื่นเป็นผู้ใหญ่แล้วยังไงเพราะว่าคนในเรื่องยังเด็กอยู่เลยใช่นั่นแหละคือคำตอบเพราะว่าเราเด็กมุมมองหรือประสบการณ์ในชีวิตหรือการพูดคุยกับคนอื่นๆของเรามีน้อยแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราแบบเด็กน้อยนะนี่ไม่ใช่คำดูถูกแต่เพราะตัวเราโตขึ้นเราผ่านมุมมองการคุยผ่านการพบเจอผู้คนมากมายผ่านการอ่านหนังสือผ่านการเห็นโลกแต่ตัวละคร3คนนั้นอ่ะไม่ได้ผ่านการเห็นโลกเหมือนเราประโยคที่พระเอกมันพูดออกมาเพราะว่ามันเป็นคนฉลาดมันรู้ว่าแต่ละสถานการณ์จะเริ่มจัดการยังไงนี่เป็นคีย์แมสเสจในจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นเหมือนกันที่ส่งต่อไปตอนสุดท้ายที่พระเอกยังคงคิดวิเคราะห์และแยกแยะสถานการณ์ออกได้ว่าควรจัดการสถานการณ์ตรงหน้าที่เกิดอะไรขึ้นซึ่งถ้าคิดว่าถ้าผมในวัย10 ขวบผมคงเดาไม่ออกเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในชีวิตน้อยผมก็คิดเหมือนคุณลูน่ามาโยแหละว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นอันนั้นคุณเบนก็จะมาพร้อมกับรถม้าเชิญคุณเบนต่อไอ้เนี่ยคุณเบนจะมาพร้อมกับรถม้าแล้วมีทางทีมเกษตรกรรมขนมันไปแล้วมันลื่นก็แบบให้ก้มหัวไงก้มหัวมันตกดิสัตว์มันก็ตกปุ๊บไอ้เฮียนี่โง่มาเดินไปดูทางไอ้สัตว์ตามันก็เล็กอยู่แล้วเดินไปดูทางสะดุดมันล้มป๊อก1 ทีลงโทษคนที่ทำให้มันหกล้มเนี่ยโดยการเอาไปให้ม้ากระชากชิ้นส่วนเฮียโหดสัตว์แม่งแบบคนเราแม่งตายง่ายอย่างนี้เลยแบบโอ้โหคืออำนาจคือเปิดมาก็รู้เลยว่าเฮียนี่อำนาจแม่งล้นฟ้าแม่งสั่งให้คนตายได้แบบอีซี่จัดเอาไว้ดิไปให้ม้าดึงภายใน30 วิดิแม่งจับหัวจับแขนขากระชากแบบโอ้โหดมากซีนนี้โหดมากไม่ไหวนี่ขนาดแบบเขาตัดไม่ให้เราเห็นแบบจ๋าๆนะแต่สัมผัสถึงความโหดเลยคุณโรชิเป็นไงฉากนี้เหรอมองเห็นอะไรในฉากนี้บ้างตอนที่คุณเบนมันเดินลงจากรถมาแล้วทุกคนต้องมายืนต้อนรับกันทั้งที่กูมันก็มีชื่ออยู่นะมันบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็กลับแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วต้องฆ่าคนเลยไทระเดงกิคือแอบตกใจนะแบบไอ้เหี้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้ว่าการฆ่าคนแอบตกใจช็อกอยู่แล้วคือมึงเลือกวิธีการฆ่าที่แบบได้ทรมานมากๆคือถ้ามึงจะฆ่าสักคนหนึ่งมึงก็แค่ใช้คาตานะฟันจบแต่มึงเลือกที่จะฆ่าโดยการใช้ม้าจับมัด5 มุมโหคิดว่านี่เป็นการแสดงอำนาจของผู้มีอำนาจไหมมันก็เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูจริงๆนะว่ากูใหญ่เว้ยอย่ามาเยอะกับกูอะไรประมาณเนี้ยโอเคมันอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ที่เลือกใช้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็ใช้การประหารคนด้วยการใช้ม้าฉีกล่างเหมือนกันอันนี้เข้าใจดีนะว่าเลฟมาจากประวัติศาสตร์จริงๆกูต้องสโคปแคบๆให้คุณโรชิก่อนมันได้ต่อคิดว่าทำไมถึงเลือกใช้ม้ามากกว่าคาตานะสมมุติในพาร์ทการตีความที่เรารู้สึกคิดว่านะมันย้อนยุคแล้วไงไหนๆมันก็จะย้อนยุคแล้วไงก็เอาวิธีการฆ่าแบบย้อนยุคคิดว่าแบบนั้นคุณไปคิดว่ายังไงทำไมถึงไม่ใช้คาตานะถ้าสมมติพวกเรารู้ดีว่าอ้างอิงจากประวัติศาสตร์มันก็ใช้แบบนี้แหละแต่ถ้าสมมติในพาร์ทตีความที่ผู้มีอำนาจเลือกใช้แบบนี้มันคือการประณามและสร้างความกลัวให้คนเว้ยเพราะมันประหารคนต่อหน้าประชาชนคือถ้าเกิดว่ามันทำเพื่อความสะใจน่ะมันจะทำยังไงก็ได้แต่อันเนี้ยมันจงใจสังหารเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้คนอย่าหือมันนึกออกไหมรู้ก็คือเชือดไก่ให้ลิงดูแหละนะครับก็คือตอบแบบไหนก็ได้ไม่ได้ผิดแต่เห็นเลยว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีคนเยี่ยวแตกเลยเห็นไหมแบบว่าอุ้ยกลัวไม่ไหวแล้วอั้นไม่ไหวแล้วคือเยี่ยวแตกแล้วไม่ไหวแล้วคือมันสยองจริงเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนแล้วก็ให้ห้ามหือเด็ดขาดกูจะรีดจะไถมือยังไงมึงก็ต้องเอาของให้กูแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็แบบมันจะเกินไปแล้วนะเชิญคุณเบนไอ้อ้วนไอ้ธนกรมันจะเกินก็ยังดีที่อันนี้แบบว่าไอ้พวกนั้นยังไม่เห็นก็เลยจากพระเอกมันห้ามไว้ทันไงอันนี้ก็ถือว่าดีโอเคพระเอกห้ามไว้ทันว่าแบบอย่าเพิ่งไปหาเรื่องมันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไปแล้วอะไรเงี้ยคือพระเอกมันก็คิดในแง่แบบเอาความเป็นจริงแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไปแล้วเฮียมึงยอมไปเถอะอะไรยอมได้ก็ยอมไปก่อนเพราะเราเป็นคนตัวเล็กแล้วก็คือหลังจากนั้นมันก็มีเรื่องไงก็คือ
ไปเห็นไอ้ผอมอะไอ้ผอมลงโทษคนอีกโอ้โหขอแวะกลับมาก่อนหลังจากนั้นเรื่องมันจะเล่าว่าทำไมคนเนี้ยถึงมีอำนาจตระกูลไทระถึงมีอำนาจตรงที่พระเอกกับนางเอกมันยืนคุยกันในตรอกในซอยอาจจะไม่ได้เป็นซอยเล็กแต่ก็เป็นแบบซอยที่ใหญ่หน่อยแล้วภาพเนี้ยสะท้อนให้เห็นถึงว่าประเทศญี่ปุ่นในโซนเนี้ยแย่มากมีแต่ของผุพังกล้องมันซูมออกแบบไปเห็นมุมท็อปข้างบนอ่ะมีแต่ความเหงาที่เกิดขึ้นในเมืองรวมทั้งตัวละคร2คนที่มีความคิดที่ไม่เหมือนกันทั้งคนที่ใช้อารมณ์และคนที่เลือกตรรกะในการคิดวิเคราะห์ในการจัดการและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ถูกต้องคุยกันแล้วมันก็เล่าให้ฟังว่าเพราะว่าเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นมาเป็นญาติกันวางยารวมให้เมียให้น้องสาวอะไรขึ้นมาตรงนี้สะท้อนอะไรบ้างเส้นสายอำนาจแล้วก็ไม่มีญาติมิตรการไม่มีญาติมิตรเว้ยคืออำนาจคือที่สุดอำนาจยิ่งใหญ่กว่าเงินทองแม่งแต่งเมียเข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ฆ่าคนที่เป็นสามีแล้วก็เอาลูกหลานตัวเองเข้าไปเสียบตำแหน่งแทนที่อะไรลูกคือแบบโอ้โหคือสกปรกสุดๆฉะนั้นการได้มาอำนาจไม่มีเส้นทางที่ยุติธรรมที่เรื่องนี้นั้นเล่าไม่มีการไต่เต้าด้วยความสามารถตัวเองแต่เป็นการแย่งชิงผิดก็ต้องยอมทำเมื่อได้อำนาจมาแล้วนี่คือผลลัพธ์ของการได้อำนาจกูจะทำอะไรก็ได้กูจะฆ่าคนทิ้งก็ได้อำนาจอยู่ในมือกฎหมายอยู่ในมือต่อให้มึงมีคนตายไปไม่มีใครจำมึงได้ด้วยซ้ำเขาก็จะตีตาหน้าว่ามึงเป็นคนที่ดื้อในระบบกฎหมายหรือยุติธรรมที่เกิดขึ้นในเรื่องแมสเสจอันนี้แรงมากๆเลยแล้วระหว่างที่ทั้ง2คนก็ทะเลาะกันแล้วก็คุยกันแล้วก็ได้ยินเสียงโอ๊ยเชิญครับก็โอ๊ยแบบโอ๊ยโดนท่อเหล็กตีนะโดนกระทืบโดนท่อเหล็กตีก็คือไอ้ผอมมาเก็บเขาเรียกว่าเก็บภาษีซึ่งจริงๆมันเก็บผิดเวลาเหมือนอารมณ์แบบด่านลอยอ่ะถ้าเป็นประเทศไทยไม่ก็เหมือนด่านลอยอะไรเงี้ยฟีลแบบกูอยากเก็บอ่ะคือทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลาเก็บหรือว่ามันไม่ใช่ที่เก็บด้วยซ้ำเพราะมันเป็นกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งก็คือแบบเอาเงินมาเอาทุกอย่างมาไอ้สัตว์นี่ไม่ครบไอ้2 เยนที่มึงให้กูมาเนี่ยมันเป็นแค่แบบค่าธรรมเนียมด้วยมึงเอาให้กูครบอยู่นี้ไม่เอามึงโดนกระทืบอะไรเงี้ยซึ่งเพจก็อย่าไปยุ่งเลยกลับบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไปละทนมาอีกวันเดียวแต่นั่นเองคือฉันไม่ทนฉันทนไม่ได้แล้วก็ไปกระทืบไอ้ผอมซะเรียบร้อยเลยเละเทะเลยนะครับคือนางเอกแม่งอย่างเก่งไม่มีฝีมือถึงตรงนี้ก็คืออำนาจที่อะไรก็ไม่ช่วยละโดนกระทืบหลายคนเลยนะ แล้วก็เป็นการแสดงออกว่าแบบตอนแรกนางเอกก็เหมือนพยายามจะคุยดีๆอยู่แต่ว่าอีกฝั่งมันมาแบบมันไม่ตั้งใจจะคุยดีแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันรู้ตัวเองว่ามันผิดอยู่เต็มประตูอยู่แล้วแต่เพราะกูมีอำนาจไงมันจะทำให้กูก็เป็นคุยกันคนละเรื่องนะครับทำให้สุดท้ายโอเคก็แยกย้ายแหละแต่แน่นอนเพราะอีกฝั่งมันมีอำนาจมากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องจะไม่จบแค่นี้อย่างง่ายๆขอย้อนมาถามมันจะมีตอนหนึ่งที่ที่รีดภาษีฟาดปึบแล้วนางเอกก็ฉันทนไม่ไหวแล้วพระเอกก็เลยบอกว่าทนไว้ก่อนมันก็เลยจับล้างมือไปแล้วนางเอกก็หันกลับมาแล้วภาพก็สโลว์ฉันทนไม่ไหวแล้วก็วิ่งออกไปในขณะที่พระเอกบอกให้อดทนรู้สึกยังไงกับซีนี้ถามคุณโอชิก่อนถ้าคุณโอชิเป็นพระเอกจะรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะจัดการยังไงจะปล่อยให้นางเอกวิ่งไปถึงตรงนั้นแล้วก็ยืนดูหรือจะไปด้วยหรือจะตะคุบนางเอกอยู่กับพื้นกูก็คงจะห้ามนางเอกเพราะเราเห็นการฆ่าก่อนหน้านั้นแล้วการเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วไม่อยากให้ไปหือกับมันยอมไปเหยอย่างเงี้ยแต่อันนี้ถ้าจะพูดในมุมที่แบบเราจะไม่รู้นะว่าในอนาคตนางเอกมันจะโดนอะไรนะก็คงจะแบบพยายามห้ามแหละถ้าผมฉลาดเหมือนพระเอกแบบเหมือนที่พระเอกมันฉลาดเหมือนช่วงหลังกูก็คงจะไปช่วยนางเอกแหละแต่ว่าช่วยไปอธิบายแต่ว่าถ้ากูยังไม่มีความกล้ากูก็คงได้แค่ห้ามทำอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าเหลืออีกแค่วันเดียวมันก็จะแบบจะผ่านไปแล้วไงเนาะทำไมเราไม่อดทนใช่ไงเพราะพระเอกมันบอกว่าเอาหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมันก็ไปแล้วในฐานะสมมุติมองเห็นอะไรบ้างในฉากนี้ในมุมของคนที่รักกันถ้าเป็นคุณเบนมองเห็นระหว่างความสัมพันธ์2คนนี้ที่จะเกิดคุณเบนมองเห็นมุมการเมืองอะไรที่เกิดขึ้นมุมการเมืองโอ้โหใน2คนนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามกันเลยนะพี่นะถ้าพูดถึงมุมการเมืองเนี่ยก็คือตัวพระเอกเป็นคนใจเย็นไงแต่ตัวนางเอกมันเป็นคนใจร้อนคือถ้าเกิดในทางการเมืองเนี่ยอีนางเอกคือมึงตายง่ายมากโดนล่ออะไรให้พูดนิดเดียวมึงหัวร้อนเลยผมก็คงคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นพระเอกมันจะตามล้างตามเช็ดให้นางเอกเยอะมากๆถ้าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสมมติว่า
เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกในอนาคตเงี้ยที่นางเอกเรารู้สึกรับไม่ได้สมมติว่ารับไม่ได้10เรื่องเงี้ยแล้วนางเอกก็คือจะรีแอคกับสิ่งนั้น10เรื่องเลยอะไรเงี้ยพระเอกก็คงจะต้องทำงานหนักมากๆในการห้ามอีนางเอกไม่ให้ออกแอคชั่นนึกออกไหมไม่ให้ตัวเองต้องตายเพราะคือมันห้าวมากไงคือขนาดเห็นคนตายต่อหน้าตาแบบเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้สลดถึงขนาดที่ว่ากูกลัวมึงแล้วไงกูซัดหมดอะไรผิดกูซัดหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นทางการเมืองก็คือเป็นคนที่ล้มเหลวนะอีนางเอกเนี่ยเพราะว่าตรงเกินไปเถตรงเกินไปแล้วก็ตรงไปตรงไปตรงมาแต่ไม่มีวิธีการรับมือประมาณนั้นชื่นใจไหมชื่นใจชอบที่คุณแซลมอนพิมพ์มาชื่นใจถ้าเป็นของผมใช่ไหมผมเหมือนคุณแซลมอนแหละผมคิดอันนี้มาตั้งแต่ดูตอนแรกนะว่าคำถามที่เรื่องนี้ถามน่าสนใจมากๆในฉากนี้คุณจะนิ่งเฉยต่อความผิดที่เกิดขึ้นต่อหน้าไหมหรือคุณเลือกที่จะช่างแม่งแล้วอยู่เป็นเพื่อให้ตัวเองรอดแต่ถ้าเรานิ่งเฉยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อหน้านั่นเรียกว่าคนดีจริงๆป่ะแต่ถ้าเราทำไปความดีนั้นอาจส่งผลด้านที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราก็ได้คำตอบแบบไหนถึงจะถูกต้องในสถานการณ์นี้กับบางสถานการณ์ควรจะอยู่เป็นแต่อยู่เป็นแล้วมีคนตายนั่นเรียกว่าอยู่เป็นจริงไหมแต่ถ้าทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้ใช้คำว่าอยู่เป็นแต่รักความถูกต้องมากๆคนที่ซวยจะเป็นเราจริงๆหรือเปล่าเนี่ยผมชอบแมสเสจตรงนี้มากมันคุณสามารถตอบแบบไหนก็ได้ในตามบริบทที่ตัวเองรู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะมันอาจจะแบบไม่ได้มีถูกต้อง 100% แล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีผิด 100% แล้วแต่ใจเราอยากเป็นแบบไหนการที่เราจะนิ่งเฉยเพื่อให้ตัวเองรอดนั่นก็แบบไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายเพราะพรุ่งนี้มันก็จะกลับแล้วแต่ว่าถ้าเราไปช่วยแล้วเรื่องมันจบแค่นี้นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งถูกต้องก็ได้มันแบบมีคำตอบหลากหลายที่เกิดขึ้นแล้วแต่ตัวเราจะตอบมันแบบไหนแมสเสจอันนี้ที่ผมชอบมากแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปนอนหันหลังคุยกันมาแล้วไอ้นั่นคิดละจะถามอย่างหน้าให้คุณเป็นเชิญก็เป็นการนอนคุยกันครั้งสุดท้ายแหละก่อนที่จะไม่มีเมียอยู่ละไอซีนนี้ก็จะเป็นซีนเหมือนซีนเปิดใจกันแหละว่าแบบอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ล้างตัวเพกไว้ก็คือตัวเมียมันนั่นแหละตัวเมียมันก็เลยเหมือนเพิ่งได้รู้ตอนนี้นี่เองว่าแบบคือเธอก็ไม่ได้ชอบเกษตรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าเป็นเพราะเธออยากอยู่อย่างมั่นคงกับฉันเธอก็เลยยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เรามั่นคงอย่างนี้เหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คุยกันถึงเรื่องเมื่อตอนกลางวันว่าแบบตัวพระเอกแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่นายคิดว่าก็ขอบคุณมากแล้วที่แบบอยู่ด้วยกันหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วก็หันมาหัวเราะให้กันเป็นค่ำคืนที่ดีอีกค่ำคืนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เหมือนวันทั่วไปวันหนึ่งสามีภรรยาปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่ก็คงไม่คิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายเป็นยังไงน้องโทชิกับการนอนคุยกันหลังเราทำลงมือทำช่วยเหลือคนไปแล้วมันควรจะเป็นคืนที่เรามีความสุขป่ะจริงๆมันต้องมีความสุขเนาะเพราะว่าเราได้ช่วยคนคนหนึ่งประหยัดตั้ง10 เยนเลยเนาะเนี่ยประหยัดตั้ง10 เยนเลยนะแต่เราไม่รู้อนาคตไงว่านางเอกมันจะโดนอะไรไงผมก็เป็นผมก็คงภูมิใจตัวที่นางเอกนะที่แบบเธอเนี่ยมันช่างกล้าหาญซะเหลือเกินไม่เหมือนกับฉันเลยนะเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าสมมุติเรามีแฟนเราที่กล้าหาญมองเห็นสิ่งที่ถูกผิดเราก็น่าจะยิ้มภูมิใจและยินดีใช่ไหมใช่แล้วพระเอกมันก็ยังพูดเลยนะว่าถ้าเป็นฉันก็คงไม่กล้าทำแบบเธอหรอกอย่างเงี้ยหรือไม่ฉันก็น่าจะออกไปพร้อมกับเธออยู่เคียงข้างกันคงไม่ปล่อยเธอไปคนเดียวอย่างนี้ใช่ปะใช่ก็คือการปรับทุกเข้าหากันนี่แหละแล้วก็นางเอกก็พยายามพูดในมุมมองของพระเอกที่พระเอกมันไม่เห็นตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยแต่ในฐานะคนดูเรารู้อยู่แล้วไงว่าอีก3 นาทีข้างหน้าไม่จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามึงเล่นใหญ่มากเพราะเรารู้สปอยป่ะถ้าเราไม่รู้สปอยเราจะเดาออกป่ะว่ามันจะเกิดอะไรอาจจะใช่ผมเคยรู้สปอยมาก่อนก็เลยแบบว่าเดี๋ยวนางเอกแม่งก็ตายแล้วล่ะอย่างเงี้ยมีใครที่ดูแล้วแบบไม่รู้สปอยไหมฮะคุณเดาออกไหมว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็คิดว่าน่าจะเดาออกแล้วเนาะเพราะเรื่องมันโหดมันเซตติ้งบทมันส่งอยู่นะแบบบทมันแบบปักธงแล้วตัวนางเอกมีกันนี้ที่ผมชอบเหมือนกันทั้งสองคนนอนคุยกันตอนแรกหันหลังคุยกันแล้วก็พูดถึงสิ่งที่เราทำไปแล้วก็อนาคตที่เราวางแผนไว้แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็หันมาหากันแล้วก็เอามือจับหน้ากันแล้วก็ยิ้มหัวเราะแล้วกล้องก็ถอยออกไปเป็นเมืองที่เงียบสงบมีความสุขนี่คือความเงียบสงบหลังพายุใหญ่ผมเดาล่วงหน้าเลยแล้วผมโชคดีที่ผมเดาถูกผมเดาว่าตื่นเช้าหิมะมึงตกแน่นอนไม่ได้เพราะว่ารู้สปอยนะแต่เพราะว่ามันเป็นเมสเสจของเรื่องที่มักเล่าว่าหลังความสุขที่เงียบสงบพายุใหญ่จะมาแล้วผมเปิดไปด้านต่อไปพายุใหญ่มากูรู้เลยเนี่ยเมสเสจตรงเป๊ะแบบตรงไปตรงมาด้วยเชิญคุณเป็นต่อตื่นเช้ามาพายุใหญ่
บ้านที่ไม่มี หาเมียไม่เจ นาง อ เอกอยู่แล้ว แ แม้แต่ข้าวก็ไม่ได้หุง ใช่คือแบบผิดวิสัยสุดๆแต่พอเปิดประตูไปปราบโอ้โหหิมะขาวโพลนแต่มีสีแดงเป็นดวงโอ้โหเป็นจี๊ดใจมากวิชวลมันสวยสัตว์ฉากนี้คือแบบขาวอ่ะแล้วเจอแดงอ่ะโอ้โหแล้วแดงมันคือเลือดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบหันไปปุ๊บเจอกล่องอะเจอกล่องอะไร คน ก็ไม่ สาม รู้อ่ะ คนกำลังขุด เออ ตอนแรก ใช่เป็นคน3 คนกำลังขุดเหมือนฝังล่างอ่ะแล้วแบบอะไรวะเลือดเต็มไปหมดเลยแดงๆเต็มหมดเลยหันไปทีเจอกล่องที่แบบของสิ่งแดงเหลวไหลลงมาแบบ โอ้ my god คือหัวคนแน่นอนอะไรเงี้ยแบบตายหาแล้ว ผมชอบที่มันใส่ตัวหนังสือมาด้วยประโยคแรกที่น่าจะเป็นประโยคแรกมันที่มันเห็นแล้วมาหันไปเป็นตัวหนังสือสีแดงขึ้นแบ็คกราวด์สีดำขึ้นมาแบบไม่มีทางเป็นความจริงที่อยากให้เป็นความฝันมันรู้แค่เห็นเท่านี้มันก็รู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่คนโง่ใช่ไหมมันเป็นคนฉลาดแล้วก็คิดวิเคราะห์สถานการณ์มาตลอดแต่อันเนี้ยประโยคที่ไม่มีทางเป็นแค่ประโยคปลอบใจเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าปลายทางคืออะไรสำหรับตัวละครนี้ผมก็แค่คาดเดานะคาดเดาว่าขอให้เมียกูไม่ตายเถอะขอให้เป็นการทรมานหรือเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าเมื่อเห็นกล่องก็ยิ่งจะเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็เป็นฉากโกนส้นตีนพี่ไทยรักก็อ้าวเดินพุงเด้งมาเลยอ้าวกางเจ้าหัวไปให้พอดีแล้วก็ไอ้ลูกน้องไอ้ตัวผอมนี่มันก็มาเต้นยิกยักว้ายเหลือแต่หัวตัวไม่มีขาไม่มีเนี่ยเหลือแต่หัวทำอะไรได้วะเฮ้ยเหี้ยควรส้นตีนชิบหายแล้วเล่นกับกล้องอ่ะอย่างเฮียเนี่ยแล้วคือพระเอกกูสิ้นหวังแล้วแกมันไม่รู้สึกผิดหรือเสียใจอะไรเลยด้วยซ้ำใช่มันมีเมสเสจหนึ่งนะเว้ยที่ผมรู้สึกว่าไอ้เฮียนี่มันเฮียจริงๆตรงที่มันเอาคำพูดของนางเอกอะมาพูดใส่พระเอกอะอะไรนะที่แบบว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ก็ต้องตามหาด้วยตัวเองดีอะไรสักอย่างอะที่เป็นเมสเสจของตัวของนางเอกที่พูดใส่ไอ้เฮียนั่นอะแม่งเอามาพูดแบบเยอะเย้ยพระเอกอีกโอ้โหผมแม่งโคตรเจ็บใจเลยอะครับอันนี้ก็เจ็บเหมือนกันพระเอกแม่งนิ่งจัดแม่งแบบหุยสัตว์กูจินตนาการแล้วในหัวกูจินตนาการแล้วหยิบดาบไอ้นี่มาฟาดแทงท้องปุ๊บปาดคอชับเอาแม่งทั้งหมดนี่แหละแต่แล้วไงวะหลังจากนั้นเราก็คงจะโดนโทษประหารหลังจากนั้นเราก็คงจะตายและไอ้ตระกูลไทระส้มตีนนี่ก็คงหาคนมาปกครองใหม่ทุกอย่างไม่ก็เหมือนเดิมดีกว่าไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนไอ้สัตว์แม่งต้องเป็นสติมันดีจัดอะแล้วไงวะเมียกูก็ตายฟรีอยู่ดีไม่ได้ผมชอบอันนี้มากที่มันบอกว่าแก้แค้นไปแล้วเมียก็ไม่กลับคืนมายิ่งแก้แค้นยิ่งทำให้มันใหญ่โตขึ้นเราฆ่ามันตายสุดท้ายมันก็งอกขึ้นมาใหม่เหมือนไฮด้าแต่ว่าเราก็แค่ตายไปพร้อมกับเมียแต่เราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่ดีเป็นแบบเหนือความแค้นไปแล้วอะคือมันมองข้ามช็อตไปแล้วฉลาดจัดมันคือไม่ใช่ฉลาดแต่ว่ามันใจเย็นมากใจเย็นแล้วก็มีสติแบบถึงขั้นสุดยอดแล้วอะไอ้เหี้ยคือเป็นกูมีสติขนาดไหนกูก็อยากจะแทงแม่สักแผลนึงไงไอ้สัตว์แบบบันไส้อ่ะเป็นคำถามที่ดีนะว่าถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยเราจะคิดก่อนแล้วค่อยลงมือทำหรือทำก่อนแล้วไปแก้ทีหลังถ้าเป็นคุณโนชิเมียคุณโนชิฟันแล้วค่อยไปหาทางแก้ใช่ไหมว่ากูจะหนีรอดยังไงกูจะยังทำยังไงต่อคุณเป็นโทชิคงทำไปแล้วถูกไหมแล้วค่อยไปหนีไปต่างประเทศแบบนี้นะถูกไหมแล้วถ้าเป็นคุณเบนล่ะถ้าคุณเบนเห็นอะไรแบบนี้โหเชี่ยเอาจริงกูถ้าตรงนั้นกูมือชาแล้วว่ะกูคงจะแบบชาสติหลุดไปแล้วอาจจะแบบไม่ทำเลยก็ได้นะอาจจะแบบนิ่งแบบสติหลุดอะแบบทำอะไรไม่ถูกอะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอาจจะแบบอาจจะไม่ใช่แบบสติหลุดแล้วฟันอะคือไม่ใช่คนแบบว่าสติหลุดแล้วใช้ความรุนแรงไงกูอาจจะแบบไปเลยแบบช็อตไปเลยคือสิ่งที่เรื่องบอกว่าภาพในจินตนาการน่ะคือภาพที่พวกเราคิดว่าเอาเลยทำแม่งเถอะไอ้เหี้ยนี่สมควรตายเล่นมันเลยแล้วค่อยไปรับมือทีหลังแค่เราจัดการมันได้ฆ่ามันได้ความแค้นเราจบลงตรงนี้เราจะตายก็ช่างแม่งดิกูแค่แก้แค้นให้เมียเราแล้วแบบจินตนาการที่มันคิดอ่ะคือแมสเสจที่เกิดขึ้นในฐานะมนุษย์ที่เราคิดจริงๆแต่ว่าอันด้านหลังอ่ะคือแมสเสจการ์ตูนที่เรื่องนั้นจะต้องเดินทางต่อเขาเลยเลือกแมสเสจหลังแต่ว่าเล่าเมสเสจแรกให้เห็นว่ามันมีฐานะความเป็นมนุษย์นะตัวละครนี้ไม่ได้เบียวแบบฮ่าเมียตายกูก็ไม่แคร์หรอกเว้ยกูต้องโค่นล้มอ่ะมันเป็นแมสเสจในการตีความให้เราเห็น
ซึ่งถ้าเป็นผมก็คงทำเหมือนกันแล้วผมก็คงไปแก้ทีหลัง ก็หลังจากนั้นพระเอกก็คิดสิทำยังไงดีวะต้องทำยังไงดีในสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็นั่นแหละขอเวลาไอเดงกิเนี่ย5 นาทีได้ไหมขอเวลาแป๊บเดียวได้ไหมอยากรู้สาเหตุว่าทำไมท่านถึงประหารเมียฆ่าตัดหัวเมียฆ่าทำไมอะไรอย่างงี้ไอ้นี่ก็บอกว่าอ๋อกูหมั่นไส้เฉยกูเลยตัดคอแม่งหมั่นไส้เรื่องอะไรเหรอครับขอแบบดีเทลหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็เพราะว่ามันด่าข้าอ้วนแล้วก็เรื่องเก็บภาษีไงมันมากัดขวางการเก็บภาษีแล้วก็ด่าข้าอ้วนแค่นั้นแหละพอใจยังไปเอาหัวเมียไปอ๋อไอเรื่องขัดขวางการเก็บภาษีเป็นเรื่องจริงครับท่านแต่เมียผมไม่ได้ด่าท่านว่าอ้วนสักคำเมียผมพูดอย่างนี้ครับบอกว่านี่แกเก็บภาษีไปไออ้วนนั่นรู้หรือเปล่าเรื่องที่แกมาเก็บภาษีนี่ไอผอมก็บอกว่าไออ้วนที่หมายถึงท่านเดนกิไทระอย่างนั้นเหรอก็ไม่รู้อยู่แล้วข้าทำของข้าเองเขาพูดอย่างนี้ครับเพราะผมอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อวานแปลว่าเมียของผมเนี่ยไม่ได้พูดว่าท่านไออ้วนนั่นน่ะคือท่านเดนกิไทระสักคำแต่เป็นเพราะไอ้ผอมคนนี้ต่างหากนะครับที่พอเมียผมพูดว่าอ้วนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันนึกถึงท่านเดนกิไทระเป็นคนแรกแปลว่าไอ้ผอมนี่ต่างหากนะครับที่ตีความว่าเมียว่ามันว่าท่านอ้วนจบเลย พี่เดนกิไทระกูอ๋อยิ้มเป็นตะแปะเลยอ๋อโอเคหมด5 นาทีแล้วเนาะอ่ะทหารฆ่าตัดคอไอ้เขี้ยวผอมนั่นดิภายใน10 วิไปวิ่งแล้วก็กลายเป็นซีนก็ถือว่าเป็นซีนล้างแค้นขั้นต้นได้นะเพราะไอ้เหี้ยนี่เป็นฟ้องไงถ้าไม่ฟ้องเมียก็คงคอไม่ขาดถูกไหมล่ะนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นขั้นต้นแล้วหน้าแม่งนิ่งมากคือแบบหยิบหัวเมียตัวเองไปแล้วก็เดินถอยหลังหันให้อะไรเงี้ยเดินจากไปไอ้ไทร้ายเดนกีไทร้ายก็ถามว่ามึงไม่แค้นกูหรอวะมึงแค้นกูไหมเนี่ยมึงรู้สึกไงวะตอนเนี้ยพระเอกแม่งก็แทนที่จะพูดว่าแค้นหรือไม่แค้นแม่งยกตัวอย่างปรัชญาจีนยกคำพูดของผู้นำนู่นนี่นั่นเฮียยกมาเยอะ 4-5 คนอ่ะจำไม่ได้แล้วมันก็เดินหันหลังให้สุดท้ายปล่อยโฮแบบหยุดไม่อยู่แล้วทีนี้โอ้โหก่อนจะไปซีนร้องไห้รถม้าจะขี่ออกไปไอ้ลูกน้องอ่ะจะพูดกับไทระว่าปล่อยมันไปทำไมอะไรสักอย่างจำไม่ได้ขออภัยตรงนี้ด้วยมันก็เลยบอกว่าเป็นผู้ชายที่น่าประหลาดดีเนาะขนาดฆ่าตัดหัวฆ่าเมียมันยังจ้องตาแววตามันยังไม่มีความรู้สึกเสียใจอยู่ในนั้นเลยมันมองข้ามหรอกมันมองข้ามไปแล้วมันมองข้ามมันมองไปที่ไกลกว่านั้นอันเนี้ยนอกจากแมสเสจของตัวพระเอกแล้วใช่ไหมผมชอบที่เรื่องนี้ใส่ซีนี้เข้ามามันทำให้เราเห็นว่าตัวเดนกิไทระเนี่ยไม่ได้เป็นคนโง่ๆหรือใช้ชีวิตแบบก็แก๊กหรือมีอำนาจแล้วบ้าอำนาจไม่ได้มีสมองอยู่ในนั้นน่ะตัวละครตัวเนี้ยใส่ฉากนี้ฉากเดียวตัวละครเนี้ยมีสมองเว้ยแต่มันแค่แสดงในบทบาทที่กูกวนตีแล้วกูไม่แคร์มันรู้ทุกอย่างมันรู้ถูกผิดหมดนะมันถึงพูดว่าชายคนนั้นดิฆ่าเมียมันอะดวงตามันมองไปไกลมากกว่านั้นอีกเป็นตอนเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อทั้งหมดเป็นแค่หน้าฉากการแสดงเท่านั้นไม่แปลกใจถ้าตัวละครมันจะขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้มันสามารถใส่หน้ากาก2 หน้ากากให้เราเห็นได้แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเป็นเหมือนที่คุณเบนบอกว่าผมใส่ไปเป็นตัวเองเข้าไปข้างในผมไม่รู้ว่าต้องร้องไห้กี่วันน้ำตาที่ไหลเท่าไหนถึงจะเพียงพอที่ชีวิตยังน้อยอยู่เลยมีเมียที่อยู่ในชีวิตเป็นคนรักกันตลอดนอนด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวันนี้ตัวกับหัวเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันกอดไปมันก็ไม่ได้อุ่นแล้วโหซีนแม่งดราม่าจัดเลยตอนเผาชุดแต่งงานพร้อมกับหัวเมียโหไม่เอาอยู่จัดฉากนั้นคือโอ้แล้วการเอาชุดแต่งงานมาใช้แล้วก็เผาอ่ะย้อนกลับไปในตอนต้นที่พระเอกมันเคยบ่นชุดแต่งงานว่ามันไม่เข้าว่ามันไม่เข้ายุคนี้มันเป็นยุคไหนแล้วพวกเราเป็นพวกย้อนแย้งเนาะแต่งงานศาสนาคริสต์ตอนพระปีใหม่ไปไหว้พระที่วัดมาวันนี้เป็นชุดที่สวยที่สุดที่วางอยู่บนตัวของเมียตัวเองแต่จะใส่ให้ก็ชื่นชมมันไม่ได้แล้วอ่ะสุดท้ายจุดบุหรี่แล้วก็เผาบุ้งแต่ว่าไอ้เมสเสจตอนเผาอ่ะแม่งก็ย้อนแย้งจริงๆนะพี่เนาะเผาพร้อมกับชุดแต่งงานที่อีกศาสนาหนึ่งอ่ะมวลรวมมันก็ยังมีความย้อนแย้งอยู่อ่ะไอ้ก้อนที่มันแบบมันคิดได้แล้วมันไปยืนแล้วก็ปฏิวัติญี่ปุ่นรวมแผ่นดินญี่ปุ่นขึ้นอะไรอ่ะก้อนนั้นขอยกไปไว้ก่อนขอพูดก้อนนี้ก่อนว่าแบบแค่ตกการ์ตูนแค่ตอนเดียวเอาคุณอยู่เลยนะทุกอย่างยัดมาครบแล้วไม่มีอะไรยากเกินไปคุณไม่ต้องมีความรู้3 ก๊กคุณก็เอนจอยเข้าถึงเนื้อหาของมันได้
ยากมากนะการ์ตูนที่จะครบรสในแบบเนี้ยแบบในวงเล็บใหญ่ๆที่คำว่าไม่เบียวโคตรเก่งเลยไม่รู้สึกถึงเขาว่าเบียวจริงนะไม่รู้ เรื่องเนี้ยมันสามารถทำเบียวได้นะแบบลุกขึ้นมามันสามารถไม่ปาดผมแบบนี้มันลุกขึ้นมาเสยผมแบบนาวะเมียตายก็ช่างดิฉันจะปฏิวัติวงการประเทศญี่ปุ่นรวมญี่ปุ่นแต่เรื่องนี้เล่าให้เห็นแล้วว่าหลังจากเมียตายแล้วมีสติแค่ไหนแต่กลับไปก็ร้องไห้ฟูมฝ่ายอยู่ดีอยากใช้เวลาด้วยกันเยอะมากกว่านี้แต่ว่าโลกที่ควบคุมไม่ได้คนที่มีอำนาจเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะมันไม่ได้สวยงามไปทั้งหมดอ่ะ ครับเป็นการ์ตูนที่ดีจริงๆมันให้น้ำหนักบาลานซ์ดีเว้ยบาลานซ์ความรักดีบาลานซ์การเมืองดีไม่ได้มีอะไรกบอะไรเกินไปทั้งสองอย่างก็แบบเข้ามาอยู่เป็นเนื้อเดียวกันอ่ะแล้วก็เลือกสถานที่บรรยากาศดีด้วยหิมะขาวที่แบบฉาบไปด้วยเลือดสีแดงแล้วเซตติ้งตอนเนี้ยในด้านอาร์ตไดเรคชั่นอ่ะแม่งทำเป็นสีขาวดำหมดเลยเว้ยมีแค่ตอนกินเลี้ยงที่พูดถึงชุดเจ้าสาวแล้วก็พูดถึงศาสนาการย้อนแย้งกันเท่านั้นแหละนอกนั้นฉาบไปด้วยความโทนขาวดำหมดแล้วก็มีสีเขียวของตอนผักที่เป็นเหมือนความหวังในการใช้ชีวิตที่กองทัพต้องเดินด้วยทองนอกนั้นโทนสีหม่นมากแม้แต่ตอนที่ตัวละครนางเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกันสีก็ยังหม่นอยู่ดีคุณเจมบอกว่าเดาออกว่าจะตายใช่ไหมแต่ก็ไม่คิดว่าจะตายด้วยแบบเนี้ยไอตอนที่ก่อนที่พระเอกมันกำลังจะรู้ว่าเมียมันกำลังจะตายอ่ะตอนที่มันตื่นขึ้นมาเรื่องนี้มันเล่นกับคนดูอยู่นะเล่นความรู้สึกอ่ะตรงที่ตื่นมาอ้าวไม่เจอเมียละชิบหายละคนดูเริ่มชิบหายละเมียมันไปไหนวะแต่ก็ยังมีการแบบว่าหักมุมตรงที่เมียกูจะมาอยู่ในหม้อได้ยังไงวะยังใส่ความแบบมุกตลกมาให้เครียดเกินอย่างเงี้ยแต่พอมึงกำลังเดินไปที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยแม่งแบบช็อกอยู่นะจังหวะนั้นอ่ะไอเราก็นึกว่าจะโล่งใจละอย่างเงี้ยแรงแม่งแมสเสจมันแรงมากเว้ยใช่ใช่เขาทำถึงจริงนะแบบที่คุณอาคาสกิบอกเขาทำถึงมากแล้วยิ่งตอน2เนี่ยเฮ้ยมันไม่แผ่วเลยว่ะปกติตอน2ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นตอนเหมือนตอนแรกเนี่ยมันต้องคุกเอาคนดูอยู่ตอน2เนี่ยจะเป็นเหมือนตอนเชื่อมไปสู่จุดพีคใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในตอน3หรือ4ก็ได้แต่ส่วนมากตอน2มันจะเป็นเหมือนตอนปูที่แบบค่อยๆแผ่วหรืออะไรเงี้ยแต่ตอน2เนี้ยไอ้ที่ไม่แผ่วเลยคือพระเอกเหมือนตัดสินใจเข้ากองทัพใช่ไหมจะไปสอบเข้ากองทัพแล้วแม่งเปิดมาแบบอย่างโหดเลยว่ากองทัพยามาโตะเนี่ยเก่งขนาดไหนใช้กำลังคนน้อยกว่าปราบฝั่งที่กำลังคนเยอะกว่าได้เฉียบคมแค่ไหนและคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยปราบกระปามครั้งนั้นอ่ะก็คือจะมาเป็นหัวหน้าการสอบให้กับผู้พระเอกในตอนท้ายตอนนี้ด้วยคือฉลาดเล่าว่าแบบเปิดตัวละครนี้มาไม่ได้เปิดมาโชว์แอคเฉยๆว่าฝ่ายกูเก่งแต่เปิดมาเพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวตอนสอบเนี่ยตัวละครนี้จะมีบทบาทในตอนสอบอีกมันฉลาดในการเล่าเรื่องแค่นั้นแหละตอน2มันจะสตาร์ทมาเลยว่าแต่ละฝ่ายบุกเข้ามายังไงแล้วก็ในขณะที่มีงานเลี้ยงสังสรรค์กันไอหัวหน้าบุกขึ้นมาอันเนี้ยเป็นการบอกเลยนะว่าหัวหน้าตัวจริงต้องทำแบบนี้หัวหน้าตัวจริงต้องออกศึกออกรบอยู่แนวหน้าและไม่ใช่หัวหน้าที่มีแต่สั่งนี่คือหัวหน้าที่ลูกน้องอยากทำงานให้เก่งด้วยตัวเองมีฐานะผู้นำเหมือนที่มันบุกขึ้นไปมันบอกว่าถ้าย้ายมาอยู่พรรคชั้นฝ่ายชั้นเดี๋ยวให้ที่นาให้ที่ดินในที่ทำกินหรือให้ของอย่างอื่นเลยแล้วทุกคนก็ได้ครับแม้แต่การพูดจูงใจฝ่ายศัตรูให้มาเป็นพวกเราก็ยังจี้ถูกจุดในยุคเนี้ยใครๆก็อยากมีที่เป็นของตัวเองอยากร่ำรวยอยากชนะฉะนั้นการจี้ถูกจุดง่ายมากในการเปลี่ยนใจคนเชิญเปิดมานั่งเรือพระเอกก็นั่งเรือไปตอนกลางคืนใช่ก็คือพระเอกก็ต้องเข้าเมืองคนเดียวแล้วล่ะนะก็สิ่งสำคัญก็คือต้องหาโรงแรมนอนและนี่แหละคือไอตอนที่มึงหาโรงแรมนอนเนี่ยก็คือพีคแล้วเพราะว่าโรงแรมที่มันเข้าไปนอนเนี่ยเป็นโรงแรมที่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่เขาจะมาสอบในการสอบครั้งนี้เหมือนกันแล้วก็ได้เจอเขากับคู่หูเรียกว่าคู่หูของพระเอกได้ไหมผมก็คงจะเรียกได้เรื่องราวมันจะเป็นเหมือนการ์ตูนคู่หูละนี่ไอ้หมอนี่แอลกับไลท์แอลกับไลท์เลยนี่อาซามะเนี่ยโยชิซึเนะอันนี้มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไอ้ที่เขารู้เซียนโกะอากิระโคยะอากิระเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีฟิลเหมือนแบบคิดว่าตัวเองฉลาดคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวคนอื่นโง่หมดแล้วก็ใช้ความรู้จากอดีตการที่แบบว่าน้อยนิด
ในการปกครองคนที่โง่กว่าตัวเอง ที่ อืม ที่มาเลือกนอนโรงแรมควายๆก็เพราะว่ารู้ว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยแม่งควายกว่า ก็เลยสามารถปกครองได้ ใช่ แม่งอย่างเจ๋ง แล้วก็ ฉลาดนะเว้ย ใช่มันฉลาดมันรู้ว่าตัวเองอ่ะทำได้ลิมิตตัวเองอ่ะอยู่ตรงไหน แล้วมันก็เลยจะไปปกครองไอ้พวกที่โง่กว่าตัวเอง แค่ อ่า แค่เข้าไปอ่ะก็รู้สึกได้เลยว่าไอ้ที่นี่เป็นบอสแต่คนอื่นไม่งเป็นตัวประกอบหมดเลยนะเป็นฟิลนั้น แต่พระเอกเข้าไปปุ๊บพระเอกก็คือฉลาดไงพระเอกก็ฉลาดไงพระเอกก็รู้แล้วหมดเลยว่าไอ้บอสเนี่ยมันต้องการจะทำอะไรกันแน่แล้วแม่งก็คือหักเหลี่ยมเฉือนคมกันยัดเข้แอลกับไลท์เลย ซึ่งไอโยชิเซเนะมันเล่าให้ฟังมันมาจากตระกูลอะไรที่ต่อตรงเป็นสายตรงจากตระกูลนั้น ไอพวกตัวประกอบอ่ะมันก็เลยบอกว่าเขาเก่งไหมล่ะ โหดใช่ไหมล่ะ แล้วพระเอกมันเลยบอก ยังไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วอะไรคือความเก่ง ผมไม่สามารถตัดสินได้ด้วยความเก่งของข้อมูลที่ผมรู้เท่านี้ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกคุณน่ะ มองเห็นความเก่งเขายังไง แล้วพวกเนี้ยก็ออกมาเหมือนออกลงมาปกป้องว่ากล้าพูดแบบนั้นกับท่านได้ยังไง เดี๋ยวไอการหาเรื่องพระเอกเนี่ยเดี๋ยวจะส่งไปถึงฉากต่อไปเชิญคุณเป็นผู้ต่อ ก็คือพระเอกอะหักหน้าไอ้ที่นี่หมดอะไอโยชิซึเนะเนี่ยคือตอนแรกมันเปิดมามันเหมือนฉลาดมากเลยไงคือ1 2 3 4 5 6อะกูหักล้างกูเซตระบบหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วพระเอกมันก็ค่อยๆหักล้างไอ้ที่นี่ทีละข้อ1 2 3 4 5 6ค่อยๆหักหักจนไอคนรอบข้างที่โดนโยชิซึเนะปกครองไปแล้วอะกับตั้งคำถามอะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะwhat the fuck นี่กูโดนไอ้นี่ปกครองหรือวะเนี่ยเกิดนี่กูไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย what the fuck แล้วไอโยชิซึเนะก็แบบเชี่ยแล้วกูจะเอาตัวรอดยังไงวะมันก็เลยตามพระเอกไปใช่เหมือนที่มึงว่านั่นแหละคือ มึงพูดถูกละพูดอะไรเงี้ยนั่นคือย อมง่ายเนาะ ไม่นั่นคือช้อยที่ดีที่สุดในการตอบเว้ยมันเฉือนคมกันไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนั้นซึ่งกูจำไม่ค่อยได้แล้วประมาณว่าแบบมันโยชิซึเนะมันคิดว่าพระเอกอ่ะเดินเข้ามามึงก็แค่แบบไอ้พวกประจบสพประจบไปวันๆคิดว่าแค่นี้จะรอดหรือวะอะไรเงี้ยคุยกับพระเอกอย่างงี้พระเอกบอกว่าเฮ้ยมึงไม่รู้อะไรจากกูสักนิดเดียวกูอ่ะมองข้ามช็อตไปไกลแล้วกูอยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ต่อให้กูต้องประจบใครแบบจริงๆจังๆอ่ะกูจะมาจบยิ่งกว่านี้อีกหรือต่อให้กูต้องทำอะไรอ่ะกูจะทำจริงจังยิ่งกว่านี้อีกเพราะเป้าหมายของกูอ่ะมันอยู่นู่นนี่มันอยู่ไกลมันคือการเปลี่ยนแปลงประเทศยัดเข้มันบอกว่าถ้ากูจะทำอะไรถ้ากูจะประจบใครนะกูประจบมากกว่านี้พวกมึงเทียบไม่ติดหรอกถ้าจะทำอะไรทำให้มันเต็มที่อย่ามาทำครึ่งกลางๆใช่โคตรสุดแต่ในขณะที่พระเอกมันบอกพอเนี้ยไอ้พวกตัวละครกี้ก็ยังไม่เข้าใจเมสเสจที่มันพูดเรื่องตรงไดอะล็อกที่2ตัวละครนี้คุยกันอะทำให้เราเห็นเลยว่าแต่ละคนเป็นบัวเหล่าไหนเนาะถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบนั้นอะบางคนก็รู้แล้วก็โผล่พ้นน้ำบางคนก็รู้แล้วก็จะอยู่ที่ตรงนั้นบางคนก็ไม่รู้ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยในขณะที่เขาพูดออกมาตรงๆให้มันรู้แต่พวกมันก็ไม่พยายามรู้ยังไม่เก็ตว่าคุยอะไรกันอยู่2คนนี้ใช่แต่ในขณะเดียวกันพวกนี้มึงจะไปสอบ ก็เลยอาการหนักเลยแล้วมึงซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเป็นเหมือนคนบ้าคนนึงเข้ามาฟันใช่มาจากไหนไม่รู้หน้าต่างเปิดไว้นี่ใช่นี่ครั้งนี้เลยใช่ก็เป็นเสียงชั่นแล้วแม่งมา2 รอบที่ผมนั่งดูผมฮาเคยรู้ไหมรอบแรกมาแล้วแบบมันก็กลับไปแล้วมันก็ทิ้งแขนมันไว้ข้างนึงออกไปเอาหนีออกไปรอบ2มันเข้ามาใหม่ไอ้ลูกน้องกี้ไม่มีใครสนใจไม่มีใครปกป้องได้เหมือนที่หาเรื่องกับพระเอกได้เลยที่ฉันพูดไว้เก่งมากแบบเฮ้ยเป็นใครว่ากล้าพูดกับท่านโยชิซึเนะอย่างนี้ได้ไงวะพร้อมหาเรื่องแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงๆทั้งครั้ง1และครั้ง2ไม่มีใครพร้อมเอาตัวเองเข้าไปแลกปกป้องโยชิซึเนะสักคนไม่มีใครมีไหวพริบพอด้วยเป็นแค่คนที่เก่งแต่ปากแต่พอลงมือทำจริงๆก็ล้มเหลวและไม่แปลกใจที่โยชิซึเนะเลือกที่จะควบคุมคนพวกนี้เพราะว่ามันควบคุมง่ายและมันไม่มีกระบวนการคิดวิเคราะห์อื่นเลยเป็นเมสเสจที่ดีนะก็ครั้ง2พี่เอกก็เป็นคนถีบให้ตกหน้าต่างมา3 คนเลยอ่ะทีนี้ก็เข้าสู่การสอบละเป็นตอนเช้าเป็นคนที่เดินตามสายแว่นแล้วก็คุณลุงอันนี้ผมก็ชอบนะมันเป็นเลขาเนาะ
ไอ้คนที่ใส่แว่นอ่ะ โอ้ เดินตามคุณลุงหัวหน้าที่สูบบุหรี่แล้วเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาผมชอบมาก ไอจากซิก้าแต่ก็ยังต้องทนแล้วก็ต้องเดินตามหัวหน้า แม้จะไม่ชอบแต่ก็ยังต้องทำตามอันนี้เป็นอันเล็กๆที่ผมชอบมากเลย ครับ ก็เขาบอกว่าหน่วยเนี้ยเป็นหน่วยที่โหดมาก ไม่รับคนมาพักใหญ่แล้ว แต่ครั้งนี้ก็จะไม่ลดมาตรฐาน ถ้าเกิดว่าไม่ได้คนก็ไม่ได้ แล้วคือความเจ๋งของไอ้หน่วยนี่คือแม่งทำงานตลอดเวลา แม้ขนาดที่ว่ามาสอบหาคนเข้าตี้ แม่งก็ยังจดเชี่ยอะไรเหมือนทำงานเอกสารตลอดเวลา ไม่มีพัก สร้างความแบบ anxiety ความเครียดความกดดันให้กับคนที่เขามาสอบ ซึ่งการสอบง่ายมาก ง่ายสุดๆเลยก็คือทำให้หัวหน้าหน่วยคุกเข่าลงให้ได้แล้วขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเล่าย้อนกลับไปเรื่องนี้ยิ่งขยายตรงนั้นด้วยนะคุณเมนจำได้ไหมที่เราคุยกันคุโดชิมันพูดถึง Universal Studio ได้เว้ยหรอใช่ทั้งสองคนมันอยู่ในต่อแถวเข้าไปสอบด้วยกันน่ะทั้งสองคนมันแบบโอ๊ยนานจังโยชิซึเนะมันเลยบอกนานว่ะทำไมต้องรอนานขนาดนี้ด้วยวะพระเอกมันเลยบอกว่าเนี่ยจากบันทึกนะเคยมี Universal Studio ด้วยต่อ Flying Dinosaur ประมาณ500นาทีก็ไอ้ชื่อก็แม่งกวนตีนว่ะมึงใส่เมสเสจอันนี้มาด้วยหรอวะก็ยูนิเวอร์แซลมันอยู่ในโอซาก้าไงใช่เพราะว่ามันไปสอบมาที่โอซาก้าเว้ยแล้วมันบอกว่าเครื่องเล่นนี้จะรอ400นาที200นาที510นาทีแต่ว่าเราก็รอได้โยชิซึเนะมันบอกโอ๊ยรอนานจังแล้วพระเอกมันก็เลยแบบเปิดอ่านไดอารี่มันต่อมีเมนูที่ทำกินกับแฟนด้วยคิดถึงจังอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะไอโยชิซึเนะมันก็พูดต่อคุณเบนมันบอกว่าไอหมอนี่มันเป็นคนประหลาดนะนั่งคุยกับเราเรื่องดาบทั้งคืนแล้วก็ไปฝังศพทั้งที่แม่งไม่มีใครสนใจด้วยตายก็ตายไปดิแต่ก็ยังมาอยู่ด้วยกันเป็นการบอกว่าทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นเหมือนที่คุณเบนไปต่อแหละจริงๆมันมีแมสเสจเล็กๆที่ซ่อนไว้ตามทางเยอะเลยนะบางอย่างมันกระโดดข้ามก็ได้นะแล้วก็ไปถึงว่ามีเวลาเท่าไหร่นะ10นาทีป่ะ10นาทีเอาหัวหน้าให้คุกเข่าลงให้ได้ถ้าเป็นคุณสมมติคนที่กำลังดูอยู่เนาะแล้วคุณเบนและคุณโทชิจะทำยังไงให้คนคุกเข่าลง10นาทีภายใน10นาทีเจาะยางแม่งผัดกันเตะข้อเจาะยางแม่งคุณโทชิทำยังไงให้คนคุกเข่าลงใน10นาทีทุกคนเหรอที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหัวหน้าซึ่งหัวหน้าคือคุณลุงให้คุณลุงบอกว่าคนจะผ่านอันนี้ได้ต้องทำให้ฉันคุกเข่าลงใน10นาทีซึ่งคุณลุงเป็นนักรบจะทำให้นักรบที่ผ่านสนามรบเจนสนามรบมาคุกเข่าลงจะทำด้วยวิธีอะไรเฮียในคิวกูยิ่งน้อยอยู่ดิถ้าเป็นวิธีกูก็คงจะเป็นแบบว่าใครยืนเป็นตุ๊ดมึงโคตรไทยเลยโคตรเหี้ยอันนี้ก็เป็นมึงดีคุณลุงอาจจะเล่นก็ได้นะแบบด้วยความที่เขาเป็นนักรบใช่ไหมเขาก็คงแบบมีศักดิ์ศรีทุกคนแบบกูเป็นลูกผู้ชายชาตรีกูก็เลยบอกว่าใครยืนเป็นตุ๊ดถ้าเขายืนเขาก็เป็นตุ๊ดไงเขาก็เสียศักดิ์ศรีไงเขาก็ต้องเอาศักดิ์ศรีมาเป็นที่ตั้งไว้อันนี้วิธีกูนะเหี้ยเนี่ยวิธีกูอาจจะได้ผลจริงก็ได้อาจจะเวิร์กผมคิดว่าทุกคนคงคิดว่าน่าจะเป็นความรุนแรงเท่านั้นที่จะทำให้คนยอมแพ้แล้วก็คุกเข่าแต่ผมคิดว่าทั้งสองคนน่าจะมีไอเดียในการที่ไม่ใช้ความรุนแรงแต่ทำให้คนคุกเข่านี่ก็เดานะซึ่งไอตัวยูชิเนะมันก็วิ่งเข้าไปเชิญคุณเบนก็คือจะฟันขาให้ขาดเลยขอเถอะนะขาเนี่ยกูขอมึงเถอะให้แบบกะเอาแบบเลือดโชคมึงจะได้แบบล้มลงไปคุกเข่ากันหน่อยคือต้องบอกว่าลุงคนเนี้ยแม่งแรงเยอะมากต้องบอกงี้คือไอ้พวกตัวประกอบเนี่ยดันกันจนเหนื่อยดันกันจนแบบเหงื่อแตกขอบแดกลุงแม่งไม่ขยับตัวแม้แต่นิดเดียวลุงแม่งก็ยืนเซ็นเอกสารชิวๆของมันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้แหละที่ไอโยชิซึเนะเคลื่อนไหวนี่แหละก็คือจะตัดขาของคุณลุงเลยนะครับแล้วเรื่องก็จบตอนแบบโหคาใจมากสรุปคือจะทำยังไงแผนคืออะไรกันแน่อะไรอย่างงี้ทุกทีไม่ดูตอน2ใช่ไหมยังไม่ดูก็ได้ฟังพวกมึงเล่าหมดละไปดูเห็นภาพตามหมดเลยไอเบนก็เล่าซะเห็นภาพเลยฉันเคยพูดอย่างนี้ไปแล้วไม่ว่าใครจะเล่าการ์ตูนดีแค่ไหนหรือเล่าหนังดีแค่ไหนยังไงเขาก็จะข้ามแมสเสจบางแมสเสจไปเพราะเขารู้สึกว่าแมสเสจเนี้ยข้ามก็ได้มั้งแต่พอคุณไปดูจริงๆอ่ะแมสเสจที่เขาข้ามอ่ะมันจะเป็นแมสเสจที่ไอ้เหี้ยนี่แมสเสจดีนี่หว่าเพราะว่าเราแต่ละคนมี
เมสเสจหรือก้อนขนมปังที่เราจะหยิบมากินอ่ะแตกต่างกันบางคนอาจจะทัดใจเรื่องความรักเรื่องการเมืองเรื่องผู้คนที่ใส่อยู่ในสังคมเรื่องสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนที่เขามาเล่าใช่ไหมสถาปัตยกรรมนี้อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ข้ามไปก็ได้มั้งประโยคนี้มันอาจจะเป็นดูประโยคที่ธรรมดาแต่ข้ามไปแต่ถ้าเราไปดูเองอ่ะเฮ้ยที่ประโยคนี้มันแฝงเมสเสจหรือว่าข้อความสำคัญในเรื่องไว้นี่หว่าไม่มีใครให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าตัวเราไปดูหรือไปอ่านได้ด้วยตัวเราเองอ่ะจะเป็นใครในโลกก็ตามเล่าการ์ตูนก็ต้องมีอ่ะข้ามเมสเสจนั้นแน่นอนต้องดูเองจริงๆฉันเชียร์ให้อยู่แล้วเพราะว่ามูดตอน1กับตอน2คือคนละมูดเลยเว้ยตอน2เห็นชัดเลยว่าสีสดใสขึ้นพอตอน2สีสดใสยิ่งเป็นเครื่องการันตีว่าตอน1อ่ะตั้งใจทำสีขาวดำเนี่ยตอนสอบเนี่ยเห็นไหมภาพสดใสขึ้นเลยแต่ตอน1ไม่มีเลยนะสีแบบนี้มีอีกอันนึงที่ผมชอบมากเลยเวลาตัวละครคิดภาพมันจะเปลี่ยนสีทุบไปเป็นสีน้ำเงินเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าตัวละครกำลังคิดอยู่แล้วเขาจะใช้แบบเป็นเหมือนเท็กเจอร์ขีดสารเส้นอะที่แบบเป็นเส้นโคดกันอะผมไปหาข้อมูลมาเหมือนภาพการแกะหรือภาพพิมพ์ที่เกิดขึ้นในยุคเรเนซองส์แล้วหยิบไอเดียมาใช้แบบทำให้ภาพดูมีเท็กเจอร์ตื้นหรือลึกเพิ่มมากขึ้นไม่แน่ใจว่าเทคนิคนี้ในปัจจุบันที่เอามาทำอนิเมะเรียกว่าแบบอุซุสไตล์มั้งแบบอุซุมากิที่แปลว่าเส้นขดหรือเส้นม้วนกันอ่ะช่วยทำให้ภาพมีเท็กเจอร์มากขึ้นอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากแล้วก็มีตอนนึงคุณเบนก็น่าจะเห็นเหมือนกันหรือใครก็ที่ดูมาตอน2ก็น่าจะเห็นเหมือนกันว่าเขาทำดีแบบดีได้นะแต่เขาเลือกจะทำแบบนี้คือตอนที่ทั้ง2คนอ่ะมันน่าจะได้รับการสอบที่บอกว่าทำยังไงให้คุกเข่าลงแล้วมันเป็นตัวคนอ่ะแอนิเมชันมันหมุนเว้ยแล้วผมมันตกจำได้ไหมผมมันตกตามการหมุนอ่ะน่ะอันนี้เห็นชัดเลยว่าเขาทำแบบอนิเมตเนียบๆได้เลยแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเขารู้สึกว่าเท่านี้คุมควอลิตี้ได้แล้วน่าจะประมาณนี้ละมั้งส่วนเรื่องแอนิเมชันนะครับแล้วคุณเป็นไงแอนิเมชันเป็นไงในมุมแอนิเมชันก็ไม่แย่คิดว่าเป็นอาร์ตเดเรคชั่นไหมเป็นที่อาร์ตเดเรคชั่นมันเครียดดิมันมุมกล้องมันว้าวดิบางทีก็มุมกล้องบางทีก็การตัดทรานซิชั่นอะไรแบบเนี้ยมันก็ดูแบบมันก็ดูไม่ได้คิริ้วขี้เหร่อะง่ายเนี่ยการเดินตัวละครบ้างการออกท่าทางบ้างอะไรลองเปิดดูคร่าวๆก็จะเห็นว่าแอนิเมชันไม่ได้ขี้เหร่แต่ถามว่าดีเลิศไหมมันก็คงอาจจะไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นแต่ว่ามันใช้เดเรคชั่นเข้าสู้ไงเนี่ยขีดเส้นได้เยอะมีเส้นปูมีเส้น3 เส้นมีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบงานดูมีอะไรไม่ได้งานเผาอ่ะมีตอนหนึ่งที่ฉันว่าแม่งทั้งกวนและฉลาดคือตอนที่มันเดินตอนที่มันขึ้นเรือมาแล้วเดินไปหาโรงแรมอ่ะแม่งโคตรกวนเว้ยใช้รอยเท้าตรับแทนการอนิเมตคนเดินก็โอ้มึงคนทั้งฉลาดแล้วก็กวนในเวลาเดียวกันมันทำคนเดินได้นะเดินผ่านตึกแต่ไม่เป็นฉากขาวดำแล้วเป็นรองเท้าสีส้มมั้งเป็นรอยเท้าอ่ะปรับแล้วก็บอกว่าเดินมาถึงแล้วนะจ๊ะโรงแรมนี้โอ้กล้าทำจังวะใช่ฉลาดเล่าเก่งเนี่ยต้องชมพุ่มกับเลือกอะไรแบบนี้ดีทีมงานก็ทำดีลืมบอกเลยมีภาคไทยนะครับใช่ดูภาคไทยผมดูภาคไทยเข้าใจง่ายเลยลื่นเลยภาคไทยดีด้วยพี่บอสภาคเป็นโยชิซึเนะพี่บอสที่ภาคอาคาสะคุณรู้นะมาโยบอกว่าเนี่ยรอดูเจ๊ผู้นำฝ่ายเหนือพูดว่ายังไงสวัสดีเจ้าถ้าฝ่ายใต้สวัสดีน้องเบาขอบคุณที่ทำให้ได้ยิ้มมุมปากมันเป็นการเล่างานภาพแบบทันสมัยอ่ะสำหรับผมนะมันทันสมัยเพราะว่าเขาคงรู้แหละถ้าให้เล่าแบบรูปแบบเก่าๆกับธีมเก่าๆธีมโบราณอ่ะมันอาจจะเบื่อก็ได้แต่เขาพยายามมีทางแบบเขาเรียกว่า transition ที่แบบว่าไม่ให้เบื่อเกินไปแล้วก็มีความแบบโมเดิร์นร่วมสมัยไปด้วยมันก็เลยเรารู้สึกว่าเรายังจับต้องได้ง่ายอยู่กับการดูการ์ตูนแบบนี้ผมจะเป็นทุกครั้งเลยนะเวลาผมจะดูซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยมันเป็นธีมแบบยุคโบราณเนี่ยผมดูได้ประมาณสักชั่วโมงนึงผมก็เบื่อละผมไม่ค่อยชอบอะไรโบราณแต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เก่านะแต่การนำเสนอมันทำให้เราได้ว้าวตลอดเวลาไม่ใช่แบบฉากที่นางเอกที่มันขยำ
แบ็กกราวด์ที่พระเอกมันไล่ยาวๆอ่ะอันนั้นก็ทันสมัยนะเจ๋งดีอย่างเงี้ยไม่ดูมันไม่ให้หน้าเบื่ออันนี้ต้องยอมรับว่าผู้กำกับเก่งสดชื่นเนาะดูแล้วรู้สึกสดชื่นแบบไม่ได้เพียวพีเรียดย้อนยุคเพิ่มไอเดียใหม่ๆเข้าไปก็คือโอ้โหบอกเลยว่าสามก๊กญี่ปุ่นนะครับหรือว่านิปปอนซันโกคุนะเป็นม้ามืดของซีซั่นนี้จริงๆนะท่ามกลางหมู่อนิเมะที่เรียกว่าทั้ง IP ชื่อดังนะครับอย่างยะมนที่เป็น IP ใหม่แต่แบบมีคนคาดหวังหรือว่า IP เดิมแต่ว่าเป็นภาคต่ออย่างรีเซโลอย่างสลามเรื่องนี้แม่งไม่จมเลยสามารถแบบหารกล้าต่อสู้กับเรื่อง IP ดังๆที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยได้อย่างน่าดูชมเลยทีเดียวไม่จมแม่งสู้ได้เลยเพราะแม่งสนุกจริงเราไม่ได้ดูการ์ตูนที่มันมีความแบบทั้งสงครามมีความแบบหักเหลี่ยมเฉือนคมกันขนาดเนี้ยมันนานมากแล้วนึกเร็วๆยังนึกไม่ออกเลยว่าเรื่องล่าสุดคือเรื่องไหนที่มันเป็นแนวเนี้ยแนวแบบหักเหลี่ยมเฉือนคมตามหาความจริงหรือว่ามันจะมีความแบบฟีลลิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่พูดกันตรงๆแต่รับรู้กันผ่านคำพูดที่แบบเหมือนเป็นหลักฐานเล็กๆที่มันอยู่ในคำพูดของคนคนนั้นอะออกมาอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการตีความคำพูดของคนคนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งแม่งให้ความรู้สึกเหมือนแอลกับไลท์จริงๆนะมันก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆนะครับต้องถามว่าคาดหวังอะไรตอนนี้ก็น่าจะคาดหวังให้มันไม่แผ่วแล้วกันอย่างน้อยเนื้อเรื่องให้มันดีต่อไปงานอนิเมตให้มาตรฐานไม่ต่ำกว่านี้แล้วเดี๋ยวจบซีซั่นเราคงได้มาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องนี้สำหรับตอนนี้ก็คือเอาใจช่วยแบบสุดๆเลยติดตามทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามีสัปดาห์ไหนที่มันพีคขึ้นมาแบบสุดๆเนี่ยก็อาจจะมาพูดคุยกันอีกบ้างตามป่าป่ายว่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบที่คุณดูรามาโยนะอยากให้สำนักพิมพ์ไทยเอาเข้ามาอยากเข้ามาตีพิมพ์มากก็หวังว่าทุกคนจะไปดูกันต่อนะครับสำหรับหมามืดกับซีซั่นนี้นะที่บอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่พวกผมถูกใจกันมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างหายากนะแนวนี้เราก็จะถูกใจด้วยหายากมากๆนะครับก็อยากให้ไปลองดูกันใครที่รู้ตัวว่ารสนิยมใกล้ๆผมเนี่ยอยากให้ไปลองดูมากนะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนใครที่รสนิยมแตกต่างจากผมโดยสิ้นเชิงก็ลองเปิดใจดูก็ได้ว่าคุณอาจจะชอบมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ที่ผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่าจะชอบไม่ชอบเราก็ต้องดูก่อนถูกไหมนะครับแล้วค่อยตัดสินเนาะติดปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะตามนั้นครับลองด้วยตัวเองดีกว่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเบนจะอ่านคินิบอยแล้วพวกก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับขนาดชื่อพวกกูมันยังไม่อยากพูดเลยมึงเกลียดพูดอะไรมึงพูดหน่อยแต่บนคิวไอ้เหี้ยมึงให้เครดิตพี่มือนี้มึงยิงคำถามวิเคราะห์ไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่จะดูดีแต่มึงไม่ให้เครดิตเขาก็ดับเบิลคิวครับกูพอทนอยู่พี่คิวจากดับเบิลคิวนะพี่คิวกูพอเลยไอโทชิจากมังงะโนจิครับโอเคครับไปติดตามกันได้ครับผมใน TikTok YouTube ไม่ค่อยอัพครับผมครับขอบคุณครับฝากตัวด้วยนะครับครับ